สวัสดีครับโอเวอร์ฮอนซาวราชพฤกษ์นะครับวันนี้เราก็จะมาแนะนำนะครับในการติดตั้งเจ้าตัวอินเทอร์เฟซนะฮะในรถ Ford Everest นะฮะตัวไบเทอร์โบนะครับซึ่งตัวอินเทอร์เฟซที่เราได้ทำการติดตั้งวันนี้นะครับเป็นเวอร์ชันล่าสุดนะฮะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการใช้งานกันนะครับรวมทั้งฟังก์ชันต่างๆมันแตกต่างกันยังไงนะครับเดี๋ยวเชิญทางด้านในกันเลยนะครับนะฮะเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าวันนี้หลังจากที่เราได้ทำการติดตั้งเจ้าตัวอินเทอร์เฟซ Android เข้าไปแล้วนะครับนะฮะมันมีฟังก์ชันนะครับในการทำงานอะไรกันบ้างนะครับอันดับแรกนะครับอันนี้ก็เป็นหน้าต่างนะครับของที่มากับตัว Ford Everest นะครับตัวไบเทอร์โบนะฮะวิธีการใช้งานก็จะง่ายกว่าพวกอินเทอร์เฟซ Android รุ่นก่อนๆนะครับวิธีการใช้งานเราก็เลือกแหล่งนะครับแล้วก็เลือก Android นะครับแล้วก็กดสวิตช์ไปเลยฮะเห็นไหมครับก็จะเป็นหน้าต่างนะครับของตัว Android ขึ้นมาแล้วนะครับในหมวดต่างๆก็จะมีนะครับเราก็สามารถนะฮะชมความบันเทิงของเจ้าตัวทีวีดิจิตอลได้นะครับโดยกดไปที่ตัว DTV เห็นไหมครับสัญญาณของเจ้าตัวทีวีดิจิตอลก็มาแสดงผลที่หน้าจอนะครับส่วนวอลลุ่มนะก็ยังสั่งงานได้เหมือนเดิมเห็นไหมครับสำหรับตัวฟังก์ชันไอตัวอินเทอร์เฟซ Android เนี่ยครับเห็นไหมครับเราจะได้โหมดภาพที่ชัดเจนนะครับและที่เป็นประเด็นสำคัญนะครับมันมีฟังก์ชันนะฮะให้เราชดเชยคุณภาพเสียงนะฮะจะไม่โดนดรอปไปนะฮะในกรณีที่เราเลือกเล่นซอสอุปกรณ์ภายนอกนะครับเห็นไหมครับนี่คือซอสของเจ้าตัวทีวีดิจิตอลนะครับคุณภาพเสียงก็ยังบาลานซ์นะฮะเหมือนเดิมนะครับนอกจากนั้นนะครับเราก็ยังเลือกนะครับเล่นพวกไฟล์ MP4 นะครับโดยผ่านโหมดของตัววิดีโอนะครับเราก็ได้โหมดของไฟล์วิดีโอมาแล้วนะครับเห็นไหมดูภาพนะฮะคมชัดนะครับซึ่งเป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับมารองรับกับรถ Ford Everest โดยเฉพาะเลยนะครับแล้วนอกจากนั้นนะครับเราก็ไปที่ตัวแอปนะครับก็จะมีพวก YouTube อะไรพวกนี้ก็เป็นพื้นๆนะครับมี Google Map อะไรพวกนี้ก็เป็นพื้นๆมาตรฐานเราก็โหลดแอปมาติดตั้งได้เลยนะครับYouTube ก็ไปที่ YouTube ก็ไม่มีอะไรให้หลักๆมีอยู่แค่นี้นะครับนี่สำหรับนะครับขั้นตอนในการติดตั้งเจ้าตัวอินเทอร์เฟซ Android เฉพาะรถ Ford Everest ตัวเวอร์ชันล่าสุดเราจะได้โหมดภาพที่คมชัดนะครับรวมทั้งเลือกความบันเทิงได้ค่อนข้างหลากหลายเห็นไหมครับไปไหนเราก็กดวิดีโอนะครับสำหรับขั้นตอนในการติดตั้งนะครับเจ้าตัวอินเทอร์เฟซ Android ในรถ Ford Everest คันนี้ก็เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับครั้งหน้าถ้าเรามีโปรเจกต์อะไรใหม่ๆเราก็จะมานำเสนอให้ท่านได้ชมในคลิปต่อไปนะครับจาก Overhorn Sound ราชพฤกษ์นะครับ